แล้วพี่แพมก็ขออนุญาตต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมอีกรอบหนึ่งนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะดอกไม้สวยมากเลยใช่ไหมคะในวันนี้พี่แพมก็จะพาทุกคนกลับมาที่วิสลีย์การ์เด้นอีกค่ะหวังว่าทุกคนคงชอบนะคะโปรดติดตามค่ะและกลุ่มนี้ก็คือเดลฟิเนียมนะคะสีสวยมากพี่แพมเดินเข้ามาใกล้ๆนึกว่าเป็นกุหลาบค่ะแต่ว่าดอกนี้ก็ชื่อนาร์ซิสซัสใหญ่มากค่ะต้นนี้คืออะไรไม่ทราบค่ะไม่แน่ใจเขาไม่มีชื่อเขียนไว้เลยค่ะดูไซส์ของเขาสิคะนี่คือพี่แพมนั่งลงแล้วนะคะเป็นอะไรที่แปลกมากค่ะเหมือนต้นบอนนะคะพี่แพมมาเร็วเกินไปจริงๆค่ะกว่าเขาจะโตกว่านี้แล้วก็กว่าที่เขาจะบานพี่แพมว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะคะแต่ก็เป็นอีกเป็นบางพันธุ์เช่นกันนะคะบางพันธุ์เขาก็บานแล้วอย่างเช่นที่พี่แพมจะให้ดูนี้ Lady of Charlotte นะคะเนี่ยบางสายพันธุ์เขาก็จะออกมาแล้วแล้วก็บานแล้วก็เหี่ยวแต่บางสายพันธุ์ก็ยังไม่ออกค่ะยังไม่บานเต็มที่ต้องดูไปนะคะเดี๋ยวพี่แพมจะพาไปดูรอบๆค่ะว่าเขามีอะไรบ้าง
พี่แพมเดินอย่างเร็วค่ะเพราะว่าร้อนแล้วตอนนี้แดดออกมากเลยค่ะแล้วก็กำลังช่วงกลางวันพอดีพี่แพมได้เดินมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะแล้วต้องขออนุญาตจบ EP นี้ใน Rock Garden ที่ Disney Garden ค่ะแล้วติดตามชมใน EP หน้านะคะก็ยังอยู่ที่ Disney เหมือนเดิมค่ะแต่ลองดูว่าพี่แพมจะพาทุกคนไปดูมุมไหนกันโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะบ๊ายบาย